ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเดี๋ยววันนี้คุณครูจูเนียร์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยนะคะครูผู้สอนก็คือนางสาวนัทนลีละไม้แขครูโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์จุดประสงค์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยมีดังนี้นะคะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อยได้ 2. นักเรียนสามารถสังเกตการเกิดเสียงดังเสียงค่อยได้ และ 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนการเกิดเสียงดังเสียงค่อย นักเรียนจะต้องมารู้จักกับคำว่าเสียงดังเสียงค่อยกันก่อนนะคะ ภาพแรกนี้เป็นกลุ่มของการเกิดเสียงดังค่ะ เพราะผู้ชายคนนี้ขุดเจาะถนน เสียงจากการขุดเจาะถนนนั้นเป็นเสียงที่ดังนะคะ เมื่อเป็นเสียงที่ดังเนี่ยเวลาผู้ชายคนนี้ขุดเจาะถนนก็จะต้องใส่อุปกรณ์ในการป้องกันเสียง นักเรียนสังเกตเห็นไหมบริเวณหูของเขาเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการป้องกันเสียงสีส้มๆนี้อยู่ เพราะว่าป้องกันไม่ให้หูของเขาเนี่ยเกิดอันตรายนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของการเกิดเสียงดังนะนอกจากขุดเจาะถนนแล้วก็ยังมีเสียงไซเรนเสียงประทัดเสียงเครื่องดนตรีในผับเสียงเครื่องบินขึ้นเสียงเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยเป็นกลุ่มของการเกิดเสียงดังทั้งนั้นเลยนะคะต่อไปกลุ่มของการเกิดเสียงค่อยก็อย่างเช่นเสียงการกระซิบเสียงใบไม้ปลิวเสียงลมพัดหญ้าเสียงพูดคุยภายในห้องเนี่ยคือกลุ่มของการเกิดเสียงค่อยนะคะต่อไปเรามารู้จักกับเครื่องมือที่วัดความดังของเสียงหรือเครื่องมือที่วัดความเข้มของเสียงเจ้าตัวนี้เรียกว่า sound level meter หรือภาษาไทยเรียกว่าเครื่องมือวัดระดับเสียงค่ะเครื่องมือตัวนี้จะวัดความเข้มของเสียงโดยมีหน่วยเป็นเดซิเบลหรือตัวย่อใช้ตัวย่อว่า dB ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ได้จากการวัดจากแหล่งกำเนิดเสียงแตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นเครื่องบินขึ้นเนี่ยก็จะวัดความดังของเสียงหรือความเข้มของเสียงได้ถึง180เดซิเบลนะแปลว่ามันเป็นเสียงที่ดังมากนะคะเสียงกระซิบจะอยู่ที่0เดซิเบลถึง30เดซิเบลเสียงเรื่อยก็อยู่ที่110เดซิเบลค่ะโดยกรมอนามัยโลกเนี่ยเขากำหนดไว้ว่ามนุษย์ของเราเนี่ยสามารถทนฟังเสียงได้ไม่เกิน120เดซิเบลแต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยและฟังนานๆเนี่ยจะเกิดอันตรายต่อหูทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยเกิดการฉีกขาดและกลายเป็นคนพิการหรือคนหูหนวกได้นะอันนี้ตัวอย่างเนี่ยพอเสียงเกิน120เดซิเบลเนี่ยก็จะเป็นอันตรายและอย่างเช่นเสียงรถพยาบาลเสียงไซเรนเวลาฟังใกล้ๆเนี่ยจะเป็นอันตรายและเสียงประทัดเสียงปืนเสียงเครื่องบินขึ้นเนี่ยถ้าฟังนานๆเยื่อแก้วหูเราก็เกิดการฉีกขาดได้ทำให้เป็นอันตรายแล้วเราจะป้องกันยังไงเราก็ต้องหาอุปกรณ์มาสวมใส่หรือมาอุดหูของเราเพื่อป้องกันไม่ให้หูของเราเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะคะค่ะเดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูตอบกันนะคะว่าถ้าต้องการได้ยินเสียงกลองใบนี้เกิดเสียงดังมากขึ้นต้องทำอย่างไรนะคะก็เมื่อวานที่นักเรียนตอบคำถามคุณครูกันมาว่าถ้าเราอยากได้ยินเสียงที่ดังมากขึ้นต้องขึ้นอยู่กับแรงที่ออกถือว่าถูกต้องค่ะถ้าเราออกแรงมากเสียงก็จะดังชัดเจนได้มากขึ้นหรือเราจะไปยืนอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงเราก็จะได้ยินเสียงนั้นดังมากขึ้นค่ะ
แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่2ปัจจัยนี้นะคะที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยมากขึ้นแต่มันมีทั้งหมด4ปัจจัยที่มีผลต่อความเข้มของเสียงหรือระดับความดังความค่อยของเสียงนะโดยมีปัจจัยทั้งหมด4ปัจจัยดังนี้คือ 1. ขึ้นอยู่กับพลังงานที่ทำให้เกิดเสียง 2. ขึ้นอยู่กับระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง 3. ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตัวนี้ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะก็ถ้าเราตีกลองใบนี้โดยที่ไม่มีเสียงอื่นมารบกวนเราก็จะได้ยินเสียงจากกลองใบนี้ได้ดังชัดเจนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนไปตีกลองผสมกับเล่นเปียโนผสมกับเล่นกีตาร์เราก็จะได้ยินเสียงกลองเนี่ยไม่ชัดเจนและก็จะมีเสียงอื่นเข้ามาแทรกด้วยนะคะต่อไปปัจจัยที่ 4ที่มีผลต่อการเกิดเสียงดังเสียงค่อยก็คือตัวกลางที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านถ้าเป็นตัวกลางที่เป็นของแข็งเสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ดีเพราะฉะนั้นเราจะเป็นตัวของแข็งก็จะเป็นตัวกลางที่ได้ยินเสียงได้ดังมากที่สุดรองลงมาก็เป็นของเหลวและแก๊สค่ะเดี๋ยวคุณครูจะขอเฉลยงานที่ครูให้ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะมีอยู่ด้วยกัน4ข้อเป็นการตอบคำถามนะข้อที่ 1ความเข้มของเสียงมีหน่วยเป็นอะไรถ้าความเข้มของเสียงก็ต้องมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะคะใช้ตัวย่อว่า dB แต่ถ้าความถี่จะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะคะต่อไปข้อที่ 2เครื่องมือที่วัดระดับความเข้มของเสียงเรียกว่า sound level meter หรือภาษาไทยเรียกว่าเครื่องมือวัดระดับเสียงค่ะต่อไปข้อที่ 3ปัจจัยที่มีผลต่อความเข้มของเสียงมีอะไรบ้างปัจจัยที่มีผลต่อความเข้มของเสียงมีอยู่ด้วยกัน4อย่างค่ะก็คือ 1. พลังงานที่ทำให้เกิดเสียง 2. ระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง 3. สภาพแวดล้อมและ 4. ตัวกลางที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านนะคะต่อไปข้อที่ 4ถ้านักเรียนวางวิทยุไว้อยู่บริเวณกลางห้องนักเรียนต้องทำอย่างไรให้ได้ยินเสียงวิทยุนั้นดังชัดเจนก็คือนักเรียนก็จะต้องไปเพิ่มวอลลุ่มเพื่อให้มีพลังงานที่ออกมาจากวิทยุนั้นมากขึ้นนะคะหรือนักเรียนจะต้องเดินไปใกล้วิทยุนั้นนักเรียนก็จะได้ยินเสียงมากขึ้นหรือนักเรียนก็ปิดหน้าต่างไม่ให้เสียงอื่นรบกวนเสียงข้างนอกรบกวนเราก็จะได้ยินเสียงจากวิทยุนั้นดังมากขึ้นค่ะก็เดี๋ยวนักเรียนนะคะแก้ไขตามที่คุณครูเฉลยแล้วก็ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะพยายามเขียนให้สวยนะส่งงานคุณครูกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ